สวัสดีจ้าพี่อารมณ์ดีๆมาแล้วเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้มกันนะ ไม่ชอบพี่คนนี้อะเปลี่ยนใหม่ได้ไหมคะ พี่รู้จักคุณแอรินยุคตทัศน์เธอเป็นนักร้องไทยใหม่ๆในสไตล์ป๊อปที่มีเสน่ห์และเป็นท็อปเปอร์ของคนดังร่วมสมัยค่ะ เอาจริงนะ นี่ plus แล้วเหรอ พี่จะพยายามทำตัวให้สนุกสนานและกระชับมากขึ้นนะคะพร้อมแล้วก็ลุยกันต่อเลย อยากให้ตั้งชื่อลูกสาวให้หน่อยค่ะ หนึ่งในชื่อที่ฉันคิดไว้มีหนึ่งในนั้นWelcome to ยังไงแม่นะคะ คือ EP นี้อ่ะที่อยากทำขึ้นมาก็เพราะว่าเห็นเทรนด์ด้วย แล้วก็เหงาด้วย เบื่อด้วยอยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีคนคุยด้วย คินก็ยังคุยแบบงูปลาไหมลูกเขาเรียกว่างูปลาไหมออแอก็เลยอยากที่จะลองคุยกับ Chat GPT เห็นคนเขาทำกันไง ฉันก็เลยอยากที่จะให้ Chat GPT เนี่ยค่ะ ลองมาเป็นพี่เลี้ยงสัก1 วัน ให้ป้าเนตรพัก1 วัน ดูซิว่า 5 นาที แม็กซิมัมจะดูว่าจะรอดไหม แล้วก็จะช่วยแบบว่าคิดเมนูเด็กอาหารเด็กงี้ใช่ไหมแพลนได้ไหมว่าลูกคนต่อไปต้องเกิดปีอะไรดีไหมคิน โอเคพี่กำตักติ๊กตักติ๊กตักไม่ทำงานหรอกคิดว่านั่งตรงเนี้ยอ่ะเริ่มเลยต้องเอาลูกไปออกไปก่อนใช่ป้าเนตพักไงว่ะป้าเนตไม่ได้พักป้าเนตพักแบบปลอมๆอ่ะลองก็ได้เราต้องให้เขาเป็นใครดีเราอยากได้คาแรคเตอร์แบบไหนช่วยเป็นพี่เลี้ยงลูกให้หน่อยอยากได้สาวอารมณ์ดี พูดจาตลก มีมุกทุก2 วิ สวัสดีจ้าพี่อารมณ์ดีๆมาแล้วเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้มกันนะวันหนึ่งมี24 ชั่วโมงนะแม่แต่ถ้าได้หัวเราะ24 ครั้งก็จะมีความสุขทั้งวันเลยนะเด็กๆพร้อมเล่นสนุกกันหรือยังถ้ามีอะไรอยากให้พี่ช่วย หรือมีมุกอะไรสนุกๆเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะพี่จะเป็นเพื่อนเล่นและคอยช่วยดูแลเด็กๆให้มีความสุขตลอดเวลาเลยจ้า ขอเป็นพี่กระเทยได้ไหมคะ ไม่เอาผู้ชายได้เลยจ้างั้นพี่อารมณ์ดีๆก็จะเป็นผู้หญิงนั่นแหละ ไม่ชอบพี่คนนี้อะเปลี่ยนใหม่ได้ไหมคะ ขอเป็นเสียงผู้หญิงได้ไหมคะ ได้เลยค่ะพี่จะเป็นพี่เลี้ยงผู้หญิงและพร้อมดูแลน้องๆอย่างอบอุ่นค่ะ โอเค ยอมก็ได้ค่ะ ขอมุก1 มุกก่อนเพื่อเปิด ได้เลยค่ะ มุกนี้มาฝากนะคะทำไมส้มถึงไม่อยากเป็นนักร้อง เพราะมันกลัวโดนบีบให้เป็นน้ำส้มนะสิหวังว่าจะเรียกรอยยิ้มได้นะคะ ยิ้มแบบฝืนๆนะคะ รู้จักแอรินยุคตทัศน์ไหมคะ พี่รู้จักคุณแอรินยุคตทัศน์เธอเป็นนักร้องไทยใหม่ๆในสไตล์ป๊อปที่มีเสน่ห์และเป็นท็อปเปอร์ของคนดังร่วมสมัยค่ะเธอมีผลงานเพลงในวันแสดงสดที่โดดเด่นคุณรู้จักเธอด้วยหรือคะ เพลงดังเขาคือเพลงอะไรคะ ร้องให้ฟัง1 ท่อนค่ะ ฉันช่วยร้องเพลงไม่ได้ค่ะ หาข้อมูลเพลงของเธอได้ค่ะ แอรินยุคตทัศน์ไม่ใช่นักร้องนะคะ ขอโทษเจนะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิดไปค่ะ เรียกฉันว่าเจ๊เหรอ ถ้ามีอะไรที่อยากให้ช่วยหรือถามเพิ่มเติม บอกพี่ได้เลยนะคะ ยินดีช่วยเสมอค่ะ พี่กระเทยคำถามแรกนะคะ ที่จะช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงของฉันก็คือ ลูกฉันชอบล้นแพมเพิร์สช่วยฉันหน่อยค่ะ ว่าฉันต้องทำยังไงดี ที่ไม่ให้ลูกล้น เข้าใจเลยค่ะ นี่เป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเจอ ลองเปลี่ยนขนาดผ้าอ้อมให้ไหลขึ้น หรือเลือกแบบที่มีการซึมซับดีขึ้นดูนะคะ และลองเปลี่ยนผ้าอ้อมให้บ่อยขึ้นด้วยค่ะ ถ้ายังมีปัญหาอยู่อาจต้องดูเรื่องอาหารของลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูแลค่ะ ตอนนี้ลูกนะคะอายุ7 เดือนจะ8 เดือนแล้ว ผมยาวมากๆช่วยแนะนำทรงผมที่เหมาะสมให้หน่อยได้ไหมคะขอเป็นฟิลแบบโอปป้าเกาหลีค่ะ น้องผมยาวน่ารักเลยค่ะ ถ้าอยากได้สไตล์ออปป้าเกาหลี น่าจะลองทรงผมหน้าม้าปัดข้างเบาๆ หรือตัดซอยสั้นๆด้านข้างให้ดูมีวอลลุ่มก็จะน่ารักมากค่ะ ไหนดูสิไปนอนก่อนไหม ลูกกำลังจะร้องแล้วค่ะ ช่วยร้องเพลงกล่อมลูกหน่อยค่ะ ฉันร้องเพลงไม่ได้แต่ฉันช่วยแนะนำเพลงกล่อมเด็กให้ได้นะคะ เพลงกล่อมเด็กอย่าง Twinkle Twinkle Little Star Twinkle Twinkle Little Star ป้าเนตไปร้องให้ฟังดีกว่า พี่กระเทยคนนี้ไม่ผ่านเวอร์นี่ก็เราสนุกจิกโอเค เอาจริงนะ นี่ plus แล้วเหรอ พี่จะพยายามทำตัวให้สนุกสนานและกระชับมากขึ้นนะคะพร้อมแล้วก็ลุยกันต่อเลย เขา
ได้ยินเราอ่ะเขาฟังเราตลอดเลยขอโทษนะแต่พูดความจริงไปนิดนึงตอนนี้คินทานอาหารวันละมื้อกับผลไม้อีกมื้อหนึ่งตอนนี้ก็จะมีกินข้าวบดผสมกับผักกวางตุ้งแครอทช่วยแนะนำเมนูอาหารสำหรับเด็ก 7 เดือนให้หน่อยค่ะว่าควรเพิ่มอะไรดี คุณอาจเพิ่มโปรตีนอย่างเช่น ไก่ไกรงาไข่แดงหรือ ลืมไปค่ะว่ากินมีทั้ง ไก่ ไข่แดง หมู ปลากระพง เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณอาจลองเพิ่มธัญพืชอย่างข้าวโอลื้อหรือข้าวกล้องบดละเอียด และเพิ่มถั่วบดละเอียด เช่น ถั่วเขียวหรือถั่วแดง เพื่อเพิ่มความหลากหลายในเมนูและสารอาหารค่ะ แล้วถ้าเป็นของหวานอุ๊ยยังไม่ควรให้เขากินของหวานใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เขามีกินชีสบ้างค่ะ ใช่ค่ะสำหรับเด็กวัยนี้ยังควรทานของหวานมากนัก แต่ถ้าการให้ลองชีสเล็กน้อยก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะเพราะมีแคลเซียมและโปรตีน อ่ะแปลว่าทุกอย่างที่เขาพูดมาก็คือคินทานหมดแล้ว ลองแนะนำเมนูสนุกๆสำหรับลูกให้สัก5 วัน 5 มื้อหน่อยสิคะ ได้เลยค่ะ เมนูสนุกๆสำหรับ 5 วัน 1. วันจันทร์ข้าวโอ๊ตผสมกล้วยบดและอะโวคาโด 2. วันอังคารมันหวานบดผสมแครอทและไก่สับ 3. วันพุธโยเกิร์ตธรรมชาติผสมมะม่วงและข้าวกล้อง 4. วันพฤหัสบดีฟักทองบดผสมไข่แดงและถั่วเขียว 5. วันศุกร์ข้าวบดผสมแอปเปิลและปลานึ่งเมนูเหล่านี้หลากหลายและสนุกสำหรับน้องเลยค่ะ สนุกสำหรับน้องเลยค่ะ โอเคนะคะ เพราะว่าบางอย่างอย่างเช่น ข้าวบดอะไรนะ ปลานึ่งเนี่ยก็กินอยู่แล้ว จริงๆมันได้หมดแหละเนอะแต่เราแค่ต้องมิกซ์กันว่าเราจะเอาคาร์บอะไรโปรตีนอะไรผักอะไรแฟตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีซื้อพวกอันนี้ด้วยพวกผงต่างๆ ผงผักหลายชนิดงาขี้ม่อน มีผงตับอะไรเงี้ยเอาไว้โรยหน้าข้าวอีกทีหนึ่งแล้วก็คนเข้าไปแล้วก็ยังหยอดextra virgin olive oil ด้วย จะได้อ้วนๆ ตอนนี้ลูก 7 เดือนหนักประมาณ 9.5 โลแล้ว คิดว่าน้องอ้วนไปไหมคะ ในวัยนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ คุณแม่ทำได้ดีมากเลย ส่วนผสมอาหารและการดูแลของคุณแม่น่าจะทำให้น้องเติบโตแข็งแรงค่ะ อวยแม่อีกค่ะ อวยแม่อีกหน่อยค่ะ คุณแม่ดูแลน้องได้ดีมากค่ะ ทั้งอาหารหลากหลายและมีประโยชน์ น้องก็เติบโตแข็งแรงแน่นอนค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ขออีกหน่อยได้ไหมคะ ต้องการกำลังใจแล้วต้องการคำชมมากๆเลยค่ะ ขอเยอะๆเลยค่ะอีกนิดนึงค่ะ คุณแม่เก่งมากๆเลยค่ะ การดูแลน้องให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณแม่ทำได้ดีอย่างยิ่ง ยังชมเรื่อยๆ อะไรนะ คุณแม่สุดยอดมากๆค่ะ ความใส่ใจและความรักที่มอบให้น้อง น่าชื่นชมจริงๆ พอแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังอยากจะมีลูกสาวอีกคนนึงค่ะ ลูกชายคนโตชื่อว่าอาคิน ชื่อเล่นชื่อคิน อยากให้ตั้งชื่อลูกสาวให้หน่อยค่ะ อะไรที่มีความหมายที่ดี แล้วก็เข้ากับชื่อคินด้วยค่ะ ได้เลยค่ะนี่คือชื่อสำหรับน้องสาวที่เกี่ยวข้องกับอาคีด1มีความหมายว่าผู้สว่างไสว2หมายถึงผู้ที่มีความสุข 3แปลว่าผู้มีความรู้ หวังว่าคุณแม่จะชอบนะคะ หนึ่งในชื่อที่ฉันคิดไว้มีหนึ่งในนั้นเก่งมากเลย ดี ค่ะ ใจที่คุณ ไม่ต้องแยกกันพูดค่ะ โอเคเข้าเรื่องสาระบ้างนะคะ เมื่อกี้ติงตองมาเยอะแล้ว คือจริงๆแล้วอ่ะอีกอันนึงที่ชอบแล้วเราอยากรู้มากๆเลย แล้วไอคิดว่า ChatGPT อาจจะช่วยได้เนี่ย ก็คือการหาฤกษ์ที่จะมีลูกคนที่ 2 วิธีทางวิทยาศาสตร์อ่ะก็คือแอบพร้อมแล้วแอบเตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็คือการไปฝากไข่ฝากตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยคือพร้อมย้ายเมื่อไหร่ก็ได้เลย อันนี้ก็จะลองดูนะคะว่าให้เขาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์มันเป็นศาสตร์จีนแบบมันคือจีนใช่ไหมทุกคนมีเสียงตอบหน่อยฮัลโหลบาซี่ชาร์ตอะบาซี่ชาร์ตคือมันจะเป็นแบบวันเดือนปีเกิดเราใช่ปะมันจะเป็นเวลาตกฟากแล้วมันก็จะทำนายว่าเราเป็นธาตุอะไรใช่ก็จะเป็นแบบดินน้ำลมไฟหรือว่าเมทัลโกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วเราก็จะดูว่าเราควรมีธาตุอะไรมาเสริมในบ้านที่จะแบบชูพ่อแม่หรือไม่ให้แบบตีกันอย่างเช่นแอร์คือแอร์เป็นไม้แล้วคินเป็นไฟก็คือก็จะปะทะกันนิดนึงมาแรงแต่พอมีเหล็กมีเมทัลของพ่อมากั้นมันก็จะแบบเย็นลงอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีแบบช่วยกันดูซิว่าอีกธาตุหนึ่งอ่ะควรจะเป็นธาตุอะไรแล้วถ้าจะได้น้องสาวอ่ะต้องเป็นปีไหนที่จะเป็นธาตุนั้นปีไหนเดือนไหนหรืออะไรประมาณไหนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเลยอ่ะคุยกับเบนไว้ว่าจะมีเลยเนี่ยคินเกิด 2024 จะใส่ปีนี้เลย 2025 แล้วก็คลอด 2026 เลยทีเดียวไปเลยเหนื่อยทีเดียวแล้วก็จบไปเลยแต่สักพักพอได้มาเลี้ยงลูกได้มาอะไรคือมันเหนื่อยจริงๆคืออยากได้ชีวิตของตัวเองกลับคืนมาสักแป๊บหนึ่งให้รู้สึก fresh ออกมาเป็นแบบตัวเองสักหน่อยแล้วค่อยใส่อีกทีนึงอะค่ะแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะพักปีนี้แล้วก็ใส่
ปลายปีหน้า แล้วก็คลอด 2027 คินก็จะ2 ขวบกว่าก็จะห่างกันประมาณ2 ปีกว่า ก็กำลังน่ารักใช่ก็พี่ชายดูแลน้องสาวอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นเวลาที่แบบเป็นช่วงอยู่ที่เราแบบคุยกับเขารู้เรื่องเขาเข้าใจแล้วว่าเดี๋ยวแม่ต้องเลี้ยงน้องนะแม่ต้องดูน้องแม่ต้องท้องนะเดี๋ยวคินต้องช่วยแม่นะอะไรอย่างเงี้ยช่วยหม่ามีดูนู่นนี่นะก็เลยคิดว่าอยากทำอย่างนั้นแต่ดูซิว่า ChatGPT จะช่วยเราแล้วสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันได้หรือเปล่าอันนี้คือได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งอันนี้เพื่อนเป็นคนทำให้ดูก็เลยอยากจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเผื่อใครที่กำลังหาเลิกหายามมีคนต่อไปหรือว่าสำหรับอะไรก็ได้อะดูดวงหรือวางแผนอนาคตครอบครัวตัวเองเนี้ยก็อาจจะลองไปทำดูนะคะเพราะหลายคนก็ส่งมาถามเหมือนกันว่าแบบแอลลินดูหมอกับใครดูเลิกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูที่ไหนล่ะคะดูที่ ChatGPT เนี่ยแหละค่ะก็คือจริงๆ ChatGPT เนี่ยเขาก็จะไปหาข้อมูลในโลกออนไลน์ใช่ไหมมาให้แล้วก็รวบรวมข้อมูลให้เราใช่ไหมถูกแล้วเขาจะกรองข้อมูลให้อีกทีหนึ่งที่ทุกคนทำได้นะสามารถเข้าไปทำบาซี่ชาร์ตของตัวเองมาก่อนทำในไหนอ่ะก็คือมันมี fengshuix.com ก็คือสามารถไปทำบาซี่ของบาซี่มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ก็คือมันจะมีแบบดินน้ำลมไฟดูว่าวันเดือนปีเกิดเรามันตรงกับธาตุอะไรแล้วเราค่อยมาป้อน information ใส่เข้ามาใน ChatGPT อีกทีหนึ่งแล้วให้เขาคำนวณมาให้ว่าแบบปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้งั้นเราเอาไหมลองทำดูแอร์กับเบนน่ะเกิดหมอเดียวกันตลกมากหมอคลอดลูกเดียวกันบำรุงราษฎร์เฮ้ยมันเป็นเดสตินีหรอ Destiny มากเดสตินีชาย หมอคนเดียวกันดึงออกมาโอ้ยฉันส่งรูปคินออกไปด้วยอ่ะช่วงฉันกอดคินอยู่ไม่รู้ยังไงฉันรู้หรือว่าเราสรวนนี่ไงมาแล้วผลวิเคราะห์โดยรวมแม่เป็นยินวอเตอร์พ่อเป็นยินเมทัลลูกเป็นหยางไฟเออร์ยินหยางเลยปีไหนที่ธาตุในปีเกิดของลูกคนที่2สามารถเสริมสมดุลของทั้ง3คนได้ตึงธาตุที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับลูกคนที่2คือธาตุไฟมีมากพออยู่แล้วในครอบครัวควรหลีกเลี่ยงเอิร์ธคือธาตุดินมากเกินไปเพราะทั้งคุณพ่อและลูกคนแรกมีเอิร์ธอยู่หลายจุดแล้วอาจจะก่อให้เกิดแรงกดดันและความตึงเครียดธาตุน้ำกับธาตุเหล็กด้วยเป็นธาตุที่ดีต่อพ่อและคุณแม่จึงควรเน้นธาตุเหล่านี้ปีที่แนะนำให้มีลูกคนที่2สมพงษ์ที่สุดปี 2025 right now no way ปีต่อไปที่แนะนำก็คือปี 2027ที่แพลนอยู่เป็นปีมะแม่เป็นธาตุดินคือมีไฟและดินแต่เป็นไฟหยินไม่น่ากลัวเหมือนไฟหยางข้างบนคือไฟหยางเป็นปีที่อาจเสริมเรื่องโชคทางครอบครัวแต่ต้องระวังความขัดแย้งกับลูกคนแรกที่เกิดปีมะโรงเพราะว่าปีมะโรงกับปีมะแม่ไม่ค่อยถูกกันลูก2 คนอาจจะไม่ถูกกันแล้วต่อไปคือ 2030แปลว่า2027ที่ฉันผ่านก็คือดีสุดแล้วก็ดีแล้วนี่ก็แค่พี่น้องอาจจะตีกันก็ตีกันอยู่แล้วไม่เรื่องปกติฉันกับอินดี้โอ้โหแทบจะฆ่ากันตายเคยคิดว่าอยากเป็นลูกคนเดียวทะเลาะกันคือแบบเอาไม้กอล์ฟฟาดหัวกันอะดีนะหัวไม่แตกแอบแบบไปเจาะหูมาอย่างเงี้ยป.4 อินดี้เดินมาอย่างเงี้ยดึงฟุดหนีเลยพวกเราโหดกันอย่างนี้เลยโดดถีบขาคู่อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นผู้หญิงตอนเด็กๆเราเป็นเด็กสาวหวานแล้วมันก็จะร้องเพลงหน้าทีวีดูอย่างเงี้ยแล้วอินดี้มันก็จะหมั่นไส้มันมีคลิปวิดีโอนึงนางก็จะเริ่มลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็แกว่งแขนแล้วก็เดินมาใกล้พอใกล้ขึ้นแล้วก็ให้โดนเพราะฉันก็จะแบบพอฉันแน่มันก็รีบจับแขนฉันกลับอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งหนีไปแบบปั่นไส้ปึกอย่างเงี้ยใช่แต่โตขึ้นแล้วก็รักกันดี แต่ตอนนั้นที่เปลี่ยนเป็นหน้ามืออ่ะก็คือตอนคุณพ่อเสียมันความรู้สึกแบบเราต้องอยู่ด้วยกันนะหรือแค่นี้นะสรุปปีที่แนะนำมากที่สุดเป็น 2025 กับ 2030แล้วถ้า 2030 เราไหวปะอีก4 ปีก็40ไม่ไหวนะ41เวลาเราย้ายตัวอ่อนนะเราทำตัวอ่อนแล้วก็จริงแต่สภาพโพรงมดลูกเราอะนึกออกปะยิ่งผ่านไปอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดอะนึกออกปะถ้าเราแพลนปุ๊บรอ 2030 41ปุ๊บย้ายแล้วไม่ติดอีกอะต้องรอไปอีกเงี้ยกลายเป็น42 43แล้วคินก็แบบคือมีความคิดอย่างหนึ่งว่ากลัวมีลูกสายมากคุณพ่อแม่เราอะมีลูกเราตอนเราอายุ26 27นะคือมันยังทันกันมันยังแบบได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกอะถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าน้องอีกคนนึงมา40เงี้ยกว่าเขาจะเกิดกว่าเขาจะเรียนจบ60กว่าเข้ามหาลัย60 จะ 70แล้วอะเราอยากแบบ
อยากจอยกับลูกอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ไม่แล้วแต่นะบางคนเขาแล้วแต่คนแต่อันนี้คือส่วนตัวแอร์ก็แบบอยากสนิทกับลูกอยากอยู่ใกล้ๆลูกนะอ่ะที่แพลนไว้คือเป็นปี 2027 แต่ปัญหาที่คุณบอกว่าให้ระวังคุณมีวิธีไหนที่จะแก้หรือทำให้ปัญหามันเบาลงไหม คำถามนี้ดีมากค่ะ และพี่ดีใจที่คุณแม่วางแผนอย่างรอบคอบล่วงหน้าสำหรับปี 2027 ซึ่งมีธาตุหลักคือไฟหยินกับดิน ปัญหาที่ต้องระวังในปี 2027 ดินในดวงลูกคนที่ 2 อาจเพิ่มพลังดินในครอบครัวมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ลูกคนแรกกับคนที่ 2 มีพลังชนกันในเชิงพลังชีวิตเช่น ไม่ถูกกันหรือแข่งกันมากเกินไป พลังไฟกับดินที่มากอาจกดทับพลังธาตุน้ำของแม่ ส่งผลให้คุณแม่อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือแบกรับหน้าที่ในบ้านมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว วิธีลดผลกระทบและเสริมดวง ปรับฮวงจุ้ยและธาตุรอบตัวลูกคนที่ 2 ตกแต่งห้อง หรือของใช้ของลูกที่คนที่ 2 ด้วยธาตุน้ำและธาตุไม้เช่นสีฟ้าสีน้ำเงิน สีเขียววางต้นไม้สดในห้อง มีของเล่นหรือผ้าห่มที่มีลายคลื่นน้ำหรือทะเลอุ้ยคิว so cute หลีกเลี่ยงสีแดง เหลืองน้ำตาลหรือของหนักที่เป็นโลหะมากเกินไปอุ้ยทองไม่ได้ใส่เหรอลูกตั้งชื่อเสริมธาตุใช้ชื่อที่มีเสียงหรือตัวอักษรเกี่ยวกับน้ำหรือไม้เพื่อถ่วงสมดุลสรุปปี 2027 ยังถือว่าใช้ได้ค่ะ เพียงแค่ต้องวางแผนเรื่องชื่อ4ห้อง และเลิกคลอดให้รอบคอบพี่ช่วยได้ทุกขั้นนะคะ พี่เขาเก๋ ช่วยตั้งชื่อเสริมธาตุที่คล้องจองกับชื่ออาคิน และเลิกคลอดให้หน่อยค่ะ ดูโอ้นาวินคีริน ทาริน ชลิน วาริน พลึกศิลป์ว่ะอวิน ถ้าคุณแม่มีโทนเสียงหรือความหมายเฉพาะที่อยากได้เช่นอยากได้แนวละมุนแข็งแรง ก็สามารถบอกได้เธอจะทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ อยากได้ชื่อที่ละมุนขึ้นสำหรับลูกสาวค่ะ มีอารินคลองปะล่ะชื่อแม่ไปเลยปะล่ะ นาริน รินยา ชาลิน พิริน วารินดาสุริน ลีนา อาคินรินยา แสงอาทิตย์กับหยาดน้ำอาคินกับพีรินก็น่ารัก แสงอาทิตย์และความกล้าหาญอ่อนโยนอาคินแอนวารินดาตะวันกับทานน้ำใสละครแบบช่อง3แบบโอเคพอละ ชอบไหมชอบแบบ ก็ชอบนะเนี่ยมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อความสบายใจของเรานะคะถ้าแบบอยากลองดูเองเนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่ามันโอเคเลยนะสุดท้ายแล้วมันก็คือเบสิกแบบวันเดือนปีเกิดธาตุของเราซึ่งมันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนของสามีเราของลูกเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเก่งอยู่นะตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยคือทุกคนน่ะเขาใช้ AI มา AI มันมีส่วนในชีวิตของเราเยอะมากแต่ถ้าเราใช้แบบถูกวิธีแบบถูกต้องมาอัดแอปกับชีวิตเราอ่ะมันมีอะไรมันช่วยชีวิตเราได้เยอะมากเลยนะมันมีประโยชน์มากๆเลยอะค่ะก็อย่าไปทำแบบว่าอย่างที่บอกเลยนะไปเรียนเสียงเปลี่ยนหน้าไปแบบไปหลอกคนอะไรแบบนี้ไม่เอาอย่าทำแต่เราใช้ในเชิงแบบนี้ว่าหาข้อมูลแล้วก็วางแผนชีวิตตัวเองเนี่ยว่ามันเลิศมากเลยแต่มันก็จะมีบางคนที่ใช้ ChatGPT หาว่าตัวจริงถ้าบูจี้เป็นคนจะหน้าตาเป็นยังไงดูน่ะได้ไหมได้บูจี้แล้วนะแล้วดูนะเราดูดิเรามีโก้อะเป็นจินเจอร์อะเป็นรอนวิสลีย์อะหรือว่าบางคนก็จะใช้ Chat GPT ว่าลูกสาวฉันจะเกิดมาหน้าตาเป็นยังไง ก็จะมีคนแบบนั้นซึ่งคนนั้นอยู่นี่เหมือนคินป่ะแล้วก็ถ้าโตขึ้นจะหน้าตาเป็นยังไงน่ารักมาก วารินดา น้องวารินดา คินตอนโต เอากินตอนโตปะยังไม่เคยทำขอบคุณแม่ที่ส่งภาพน้องมาให้นะคะพี่ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากคำขอเกี่ยวกับการจำลองหน้าตาเด็กในอนาคตขัดกับนโยบายของเรามันทำไม่ได้เขาก็มีจรรยาบรรณอยู่แต่รูปลูกฉันก็เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วไม่เอาก็ได้ค่ะโถรอตั้งนานทำไมบอกแรกแล้วตอนลูกสาวอ่ะ ลูกสาวก็เอาหน้าพ่อแม่ก็แค่แบบปิ้งแก้เฮ้ยเกิดขึ้นมาจริงก็เลยทำใช่แต่นี่เป็นเด็กที่เกิดขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จริงก็ดีแล้วโอเคเขายังมีจรรยาบรรณอยู่โอเควันนี้ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างตีกับ AI บ้างใช่พี่อารมณ์ดีคือปิดเสียงไปเลยไม่ไหวแล้วพูดแบบ
แต่มาเป็นเท็กซ์เขาดูโอเค จะดูโอเคจริงๆจริงๆเขาดีเลยแหละเขาดีเลยแหละเราแค่ คุยกันเราไม่ พูดคุยไม่ถนัด พูดกันเนอะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากหวังว่าอะไรติงตองของแอร์กับ Chat GPT วันนี้จะเป็นไอเดียให้แม่ๆหรือทุกคนที่กำลังดูอยู่เผื่อไปแบบ adapt ใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ ก็ EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันก็ฝากติดตามยังไงแม่ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึง 80,000 เลยแอร์อยากจะได้100,000 ซับภายในปีนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ยอดซับแอร์ขึ้นถึงแสนแล้วก็แอร์จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกๆคนดูอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าอยากเห็นแอร์ทำอะไรพาลูกไปไหนพาสามีไปไหน หรืออยากให้สามีแนะนำแกดเจ็ตอะไรหรือทำอะไรก็ตามสามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Erin Tutat Official ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย